ชิกแมนวันนี้เราจะมาดูสมาชิกใหม่ในบ้านกันนะครับสัตว์อะไรแมวออกยากไหมโคตรยากมันเดี๋ยวไงมันออกมาเป็นเนาะใช่ไหมเมียวมันออกมาเป็นมันเบ่งไม่เป็นหรือมันขี้เกียจไหมขี้เกียจบินมาไม่รู้อะตอนนี้นะครับแมวPurchase your tracks today. Purchase your tracks today.